So how do you prepare for Miss Universe Thailand เราจะเตรียมตัวยังไงสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand นะคะสำหรับน้องๆนะคะที่ไม่เคยประกวดที่ไหนมาก่อนและไม่รู้ว่าควรจะเริ่มเตรียมตัวยังไงนะคะวันนี้ฟ้าใสจะมาแนะนำ5 techniques กับการเตรียมตัวเพื่อประกวด Miss Universe Thailand ค่ะแน่นอนคำว่านางงามเราจะต้องดูที่ appearance ก็จะแบ่งกันทั้งหมดเป็น3อย่างนะคะข้อแรกนะคะก็คือในเรื่องของหุ่นสำหรับฟ้าใสเวลาที่ฟ้าใสเตรียมตัวสำหรับ Miss Universe Thailand นะคะฟ้าใสจะต้องลีนหุ่นให้เยอะที่สุดเพราะว่าฟ้าใสเป็นคนที่โครงสร้างใหญ่นะคะแล้วการลีนหุ่นของฟ้าใสใช้2อย่างควบคู่กันก็คือการทานอาหารให้เหมาะกับร่างกายของเรานะคะแล้วก็อย่างที่2คือการออกกำลังกายให้ถูกวิธีค่ะอย่างแรกนะคะก็คือในเรื่องของการทานอาหารเพราะว่า 70% ของการที่เราจะมีหุ่นที่ healthy นะคะขึ้นอยู่กับ what you're eating ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทานนะคะหลังจากนั้นพอเราเริ่มเห็นว่าร่างกายมีการปรับเปลี่ยนนะคะเราก็ต้องfirm ให้มีกล้ามเนื้อที่เป็นรูป11นะคะด้วยการออกกำลังกายให้ถูกวิธีสำหรับฟ้าใสในการ lean ลงมานะคะก็ต้องแบบ cardio ควบคู่กับ resistance training แล้วก็ flexibility นะคะจะมีแบบมวยไทย kangaroo jumps มี mini trampoline มีหลากหลายกิจกรรมมากเลยนะคะแต่สำหรับน้องๆถ้าเกิดสมมุติใครที่มีแบบโครงสร้างเล็กอยู่แล้วอาจจะออกกำลังกายเพื่อให้มีกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะเวลาที่ใส่ชุดว่ายน้ำเราจะได้มั่นใจค่ะก็ในเรื่องของ resistance training นั่นเองนะคะเพื่อสร้างกล้ามเนื้อค่ะข้อที่2ของ appearance นะคะก็คือ makeup and hairstyling makeup กับ hairstyling นะคะเราก็จะต้องเรียนรู้กันไป practice makes perfect ต้องเรียนรู้จากหลากหลายครูนะคะสำหรับฟ้าใสเองฟ้าใสก็ต้องรู้ว่าเราเป็นคนที่ตาเล็กและตาห่างทำยังไงให้แก้วิธีนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม eyeliner ใน inner eye นะคะหรือว่าทำยังไงให้คิ้วเหมาะกับทรงหน้าของเราฟ้าใสนะคะก็ลองสังเกตแล้วหลายๆคนอาจจะสวยด้วยคิ้วทรงตรงหรือว่าทรงโค้งแต่สำหรับฟ้าใสจะต้องเป็นทรงเหลี่ยมนะคะส่วนในเรื่องของทรงผมนะคะเราก็ต้องรู้ว่าทรงไหนเหมาะกับใบหน้าแล้วก็ชุดของเรานะคะสำหรับฟ้าใสก็เคยลองทำผมมาหลายทรงแล้วแต่ว่าทรงที่รู้สึกว่าจะดูสวยแต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานทั้งวันนะคะก็ในเรื่องของทรงผมลอนนะคะ curling เพราะว่าเวลาที่ฟ้าใสมีการ curling แล้วมันจะคลายได้ง่ายก็จะมีเทคนิคนะคะว่าเราจะต้องใส่มูสก่อนที่จะ curl มันจะได้แบบอยู่ได้นานกว่าเดิมนะคะสำหรับเมคอัพมันจะมีทริคอีกอันนึงนะคะเวลาที่เราใส่ชุดว่ายน้ำบนเวทีแล้วหลายๆครั้งเราอาจจะแบบออกกำลังกายอย่าง perfect แล้วนะคะแต่ว่าด้วยแสงไฟที่เยอะมากนะคะกลายเป็นว่าเราจะไม่เห็นกล้ามเนื้อของเราฟ้าใสก็จะมีแบบคอนทัวร์นะคะที่เรามาแบบทาหน้าเพื่อให้มีกรอบหน้านะคะแล้วก็จะมาทาตรงเส้นนะคะของกล้ามเนื้อของเรามันจะได้เวลาที่แสงมาปุ๊บเราก็ยังจะเห็นชัดเจนนะคะว่ามีกล้ามเนื้ออยู่ตรงนั้นค่ะข้อที่3ของ appearance นะคะก็คือในเรื่องของชุดนั่นเองค่ะเราควรจะเตรียมลุคบุ๊กก่อนที่จะเข้ากองนะคะเพราะว่าเราจะได้สบายใจไม่ต้องกังวลว่าคืนนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมชุดอะไรให้เหมาะกับกิจกรรมนะคะดังนั้นฟ้าใสแนะนำให้ทำลุคบุ๊กก่อนว่าลุคบุ๊กแบบไหนใส่แล้วเหมาะกับกิจกรรมการเป็นนางแบบกับนางงามไม่เหมือนกันเพราะนางแบบเราจะเลือกชุดให้พรีเซนต์ชุดแต่เวลาที่เป็นนางงามแล้วเราต้องเลือกชุดที่พรีเซนต์การเป็นตัวของเราแล้วก็โดดเด่นในแบบของเราค่ะข้อ4นะคะก็ในเรื่องของ stage performance กับบุคลิกภาพค่ะเพราะว่าแน่นอนแล้วเวลาที่เราเก็บตัวนะคะเราจะต้องดูตั้งแต่ everyday activities จนถึงวันอยู่บนเวทีไม่ว่าจะ prelim หรือ final ก็ตามนะคะเคล็ดลับที่ฟ้าใสชอบบอกกับน้องๆนะคะก็คือพอเราออกจากประตูปุ๊บก้าวแรกเราต้องคิดเลยว่า I am the next Miss Universe Thailand ฉันคือ Miss Universe Thailand คนต่อไปดังนั้นเราก็ต้องดูนะคะว่าการที่เราเป็น Miss Universe Thailand เราก็ต้องมีบุคลิกภาพที่สง่าเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นการยืนการนั่งทานอาหารหรือทำกิจกรรมต่างๆก็ตามนะคะโดยเฉพาะบนเวทีปุ๊บในเรื่องของ prelim และก็ final เราจะเดินยังไงให้ดูโดดเด่นและมี signature pose ยังไงให้ดู memorable นะคะให้คณะกรรมการเลือกเราเป็น the next Miss Universe Thailand ค่ะ
ข้อที่5นะคะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดนะคะในการประกวดเวทีนางงามนั่นก็คือ Q&A นั่นเองค่ะ30 วิบนเวทีนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ไปตลอดเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะตอบคำถามให้โดนใจคณะกรรมการได้หรือไม่ดังนั้นฟ้าใสแนะนำนะคะว่าเราควรจะมีความรู้รอบตัวโดยการที่เราอ่านข่าวนะคะไม่ว่าจะทุกเช้าหรือทุกเย็นอย่างน้อยวันละ30 นาทีนะคะแล้วไม่ใช่อ่านแค่ข่าวจากแหล่งเดียวนะแต่ว่าฟ้าใสแนะนำว่าอย่างน้อยสักประมาณ 3-4 เว็บไซต์นะคะแล้วก็เวลาที่เราอ่านแล้วถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆอ่านแค่ไฮไลท์ของท็อปิกก็ได้ค่ะเราจะได้รู้ว่าในแต่ละวัน current events เป็นยังไงทั้งในและต่างประเทศนะคะแล้วก็สำหรับฟ้าใสเองฟ้าใสก็จะเป็นคนที่พออ่านแล้วเราก็ต้องเก่งเลยว่าท็อปิกนี้สามารถมีคำถามอะไรบ้างแล้วเวลาที่ตอบคำถามแล้วพยายามตอบด้วยการจับเวลา30 วินะคะถ้าเราจับเวลาเรื่อยๆและ practice หรือว่าซ้อมเป็นประจำนะคะเราก็จะชินกับอันนี้จบ30 วิแล้วถ้าเราซ้อมเสมือนจริงตลอดเวลาที่เราอยู่บนเวทีจริงๆนะคะเราจะได้ไม่กังวลเพราะว่าเราจะได้ทำได้เหมือนซ้อมเลยค่ะและนั่นก็คือ5ข้อ tips นะคะจากฟ้าใสที่ฟ้าใสอยากจะแนะนำน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand นะคะแต่ที่สำคัญ take home message จากฟ้าใสนะเวลาที่เราทำกิจกรรมหรือว่าเวลาที่เราเตรียมตัวนะคะสำหรับการประกวดเวทีนางงามนะฟ้าใสอยากจะให้ทุกคนสนุกกับทุกวันสนุกกับทุกกิจกรรมนะคะแล้วก็ที่สำคัญ mindset is everything ดังนั้นนะคะฟ้าใสอยากจะให้น้องๆเชื่อว่าตัวเองทำได้ I am the next Miss Universe Thailand เป็น winning mindset นะคะเพราะเชื่อว่าถ้าเราทำอะไรมุ่งมั่นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแล้วก็เชื่ออย่างจริงใจนะคะฟ้าใสคิดว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราค่ะดังนั้นสู้ๆนะฟ้าใสเป็นกำลังใจให้